สู้ผู้ร้ายข่มขืนสาวนักวิ่งไม่กลัวตายนักวิ่งสาวรายหนึ่งช็อกสุดชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อเธอถูกผู้กระทำความผิดทางเพศซุ่มโจมตีในห้องน้ำแต่แทนที่จะตัวแข็งด้วยความกลัวเธอตัดสินใจสู้ด้วยชีวิตเมื่อวันที่ 12 มีนาคมระหว่างการซ้อมวิ่งมาราธอนเคลลี่ เฮรอนวัย 36 ปีได้วิ่งไปแล้วกว่า 6 กิโลเมตรเมื่อเธอต้องพักเข้าห้องน้ำขณะที่เธอกำลังเช็ดมืออยู่เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนมายืนอยู่ด้านหลังภายในไม่กี่วินาทีต่อมาร่างของเธอก็ถูกกระแทกลงกับพื้นโดยนักล่าทางเพศเคลลี่ได้พยายามวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำแต่ชายที่บ้าคลั่งไม่ยอมปล่อยให้เธอหลุดมือไปได้เขาได้ตามเข้าไปทุบตีเธอซ้ำๆแต่ด้วยสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดและความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองเธอได้กรีดร้องว่าไม่ใช่วันนี้โว้ยก่อนจะตะกุยใบหน้าของผู้ร้ายบ้ากามจนหนีออกมาได้โชคดีที่นักปั่นจักรยานรายหนึ่งผ่านมาช่วยขังชายชั่วไว้ในห้องน้ำผู้ต้องหาแกรี่ สไตเนอร์วัย 40 ปีมีหมายจับเนื่องจากบิดพลิ้วไม่ยอมลงทะเบียนเป็นผู้กระทำความผิดทางเพศจากคดีก่อนหน้านี้ในรัฐแอริโซนาเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงผู้ร้ายรายนี้ได้พูดกับพวกเขาว่าฆ่าผมเถอะหลังเหตุการณ์เคลลี่ได้โพสต์เรื่องราวไปบน IG เส้นสีแดงในภาพก็คือ GPS ของเคลลี่ที่ติดตามตัวเธอในขณะเกิดเหตุแกรี่ถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนเขาเผยว่าได้เข้าไปในห้องน้ำด้วยความตั้งใจที่จะข่มขืนผู้หญิงสักคนแต่ว่านะ not today motherfucker